เรื่องย่อละครบุพเพสันนิวาสอำนาจเหนือดวงจิตเป็นดั่งบุพเพสันนิวาสที่นำพาดวงใจสองดวงให้มาบรรจบกันดุจดั่งความรักของเกศสุรางค์นักโบราณคดีสาวร่างอ้วนวัย 25 ปีที่มีหน้าตาสุดแสนจะธรรมดาทว่าเธอเป็นคนที่มีนิสัยร่าเริงแจ่มใสมองโลกในแง่ดีและมีความรู้ด้านโบราณคดีและภาษาฝรั่งเศสเป็นอย่างดีเธอจึงเป็นที่รักของคนใกล้ชิดแต่ผู้ที่เกศสุรางค์อยากได้รับความรักจากเขามากที่สุดก็คือเรืองฤทธิ์เพื่อนสนิทที่คบกันมาหลายปีแต่เพราะคิดว่าเรืองฤทธิ์นั้นคงไม่สนใจคนหน้าตาธรรมดาแถมยังอ้วนจนน่าเกลียดเกศสุรางค์จึงต้องเก็บงำความรักที่มีต่อเขาเรื่อยมาเพื่อรอคอยวันที่เธอจะกล้าเปิดเผยความในใจกับเขาโดยที่ไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะมาไม่ถึงเพราะวันหนึ่งขณะที่เกศสุรางค์และเรืองฤทธิ์เดินทางกลับจากไปทำงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารถตู้ก็เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำส่งผลให้เกศสุรางค์เสียชีวิตคาที่ขณะเดียวกันณอีกช่วงกลางเวลาหนึ่งย้อนกลับไป 3,333 ปีในพุทธศักราช 2225 รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์แห่งกรุงศรีอยุธยาได้เกิดเหตุร้ายขึ้นแม่หญิงกาลเกตสาวสวยแต่จิตใจร้ายกาจสั่งให้ผินกับแย้มสองบ่าวผู้ซื่อสัตย์ไปล่มเรือของแม่หญิงจันวาดเหตุเพราะไม่พอใจที่เห็นจันวาดชะม้ายชายตาให้กับหมื่นสุนทรเทวาหรือพ่อเดชคู่มั่นของกาลเกตแล้วแผนร้ายครั้งนี้ก็ทำให้บ่าวของแม่หญิงจันวาดจมน้ำตายไป1 คนแต่แม่หญิงจันวาดรอดชีวิตออกยาโหราธิบดีไม่เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นฝีมือของกาลเกตหมื่นสุนทรเทวาจึงต้องหาทางพิสูจน์ด้วยการร่ายมนต์กิษณกาลีซึ่งเป็นมนต์ศักดิ์สิทธิ์โบราณสาปแช่งผู้ที่คิดร้ายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอให้มันมีอันเป็นไปและแล้วก็เป็นไปตามคาดมนต์กิษณกาลีทำให้กาลเกตทุรนทุรายจนสิ้นใจตายโดยมีผินกับแย้มเท่านั้นที่เฝ้าร่างไร้ลมหายใจของกาลเกตอยู่ทั้งคืนแต่ก็ไม่กล้าไปบอกใครว่านายของตนนั้นตายแล้วด้วยฤทธิ์ของมนต์กิษณกาลีเพราะนั่นจะทำให้ทุกคนรู้ว่านายของตนเป็นผู้วางแผนทำร้ายแม่หญิงจันวาดจริงๆวิญญาณของกาลเกตได้ไปพบกับวิญญาณของเกศสุรางค์กาลเกตสำนึกในการกระทำอันเลวร้ายของตัวเองจึงอ้อนวอนขอให้เกศสุรางค์ทำดีแก้ไขความผิดที่เธอเคยทำเอาไว้แทนด้วยก่อนที่วิญญาณของกาลเกตจะเลือนหายไปเมื่อเกศสุรางค์ลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าตัวเองมาอยู่ในร่างของแม่หญิงกาลเกตก็คือเกศสุรางค์สาวร่างอ้วนที่จิตใจดีมีเมตตาการเปลี่ยนแปลงเหมือนเป็นคนละคนของแม่หญิงกาลเกตพูดจาอ่อนหวานไม่ถือตัวซึ่ง100 วันพันปีกาลเกตตัวจริงก็ไม่เคยกระทำเช่นนั้นนับวันเกศสุรางค์ในร่างของแม่หญิงกาลเกตก็เป็นที่เคยชินของหมื่นสุนทรเทวาที่จะพูดคุยด้วยและพาไปเที่ยวตามที่ต่างๆในอยุธยาคำถามมากมายหลายเรื่องที่เกศสุรางค์สรรหาขึ้นมาถามความอยากรู้อยากเห็นของเกศสุรางค์ส่งผลต่อความกระตือรือร้นของหมื่นสุนทรเทวาที่จะตอบและอธิบายคำพูดเฉลียวฉลาดฉะฉานไม่มีท่าทีเอียงอายหรือทอดสะพานอย่างที่เคยเป็นแววตาซื่อตรงที่คอยจับจ้องและคอยฟังคำตอบจากเขาหมื่นสุนทรเทวาไม่รู้ตัวว่าความเกลียดชังแต่ก่อนนั้นหายไปไหนหมดความรู้สึกที่มาแทนที่ก็คือความใส่ใจและเอื้ออาทรห่วงหาและร้อนรุ่มยามเมื่อเธอมีใครอื่นมาใกล้ชิดความหงุดหงิดจึงเท่าทวีคูณเหมือนเรืองราชภักดีเพื่อนสนิทที่ดูเหมือนจะสนใจแม่กาลเกตเป็นพิเศษแต่แม่กาลเกตก็ดูจะมีไมตรีตอบแต่หมื่นสุนทรเทวาก็ไม่รู้เพราะหมื่นเรืองราชภักดีนั้นหน้าตาดีเหมือนกับเรืองฤทธิ์เพื่อนชายที่เกศสุรางค์หลงรักนั่นเองเกศสุรางค์ยังพบว่าตัวเองนั้นตื่นเต้นยินดีอย่างยิ่งที่จะได้พบกับบุคคลที่เธอรู้จักใกล้ชิดสนิทสนมได้รับรู้รายละเอียดความเป็นไปในชีวิตก็คือเท้าทองกีบม้าหรือแม่มะลิหญิงสาวลูกครึ่งแขกญี่ปุ่นทั้งสองรู้จักกันเพราะฟานิกพ่อของแม่มะลิถูกหลวงสุรสงครามข้าราชการชาวกรีกและฝรั่งคนสนิทข่มขู่รังแกเกศสุรางค์เห็นจึงเข้าไปช่วยและได้เถียงแค่ผู้หญิงอยุธยาเถียงกับฝรั่ง
ก็เป็นเรื่องที่ผู้คนฮือฮาตกใจลือกันไปทั่วแถมยังโต้เถียงกันเป็นภาษาฝรั่งเศสชื่อของแม่หญิงการะเกดเป็นที่โจษจันกล่าวขานกันทั่วนับว่าดังเพียงชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวเกศสุรางค์พบว่าหมื่นสุนทรเทวาเนื้อหอมไม่ใช่ย่อยคนหนึ่งนั้นก็คือแม่หญิงจันวาดที่เกศสุรางค์ยกให้เป็นกิ๊กของคุณพี่หมื่นเนื่องจากแม่หญิงจันวาดรู้ว่าหมื่นสุนทรเทวานั้นเป็นคู่หมั่นของการะเกดแต่ก็ยังมีท่าทีทอดสะพานอยู่เป็นเนืองๆฝ่ายแม่หญิงผู้นั้นทวีความชังการะเกดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะสังเกตเห็นว่าหมื่นสุนทรเทวามีสายตาผิดปกติเมื่อมองการะเกดบุพเพสันนิวาสยังคงทำงานไปเรื่อยๆความผูกพันระหว่างแม่หญิงการะเกดตัวปลอมกับขุนนางหนุ่มแห่งอยุธยาก่อตัวขึ้นทีละน้อยทีละน้อยด้วยท่าทางต่างรู้ใจแก่กันแต่ปากแข็งไม่ยอมรับกันทั้งคู่จนวันหนึ่งที่ทั้งคู่ต้องออกเรือนกันคนที่เสียใจที่สุดก็คือแม่มะลิจึงตัดสินใจรับปากจะแต่งงานกับหลวงสุรสงครามเกศสุรางค์ไปงานแต่งด้วยและในวันนั้นนั่นเองจึงได้รู้ว่าหลวงสุรสงครามก็คือคอนสแตนตินฟอร์คอนหรือเจ้าพญาวิชาเยนส่วนแม่มะลิก็คือมาเรียเดอกิมาหรือเท้าทองกีบม้าบุคคลสำคัญสองคนในประวัติศาสตร์ไทยนั่นเองวันหนึ่งเกศสุรางค์ก็ไปได้ยินฟอร์คอนพูดคุยกับพวกฝรั่งเศสว่าจะเผาตลาดแล้วโยนความผิดให้ทหารไทยแล้วในขณะนั้นฟอร์คอนก็เกิดได้กลิ่นน้ำอบของหญิงไทยเข้าจึงรู้ว่ามีใครบางคนอยู่ในบริเวณนั้นก็เลยออกตามหาและไล่ยิงเกศสุรางค์จนเธอเกือบถูกยิงแต่พ่อเดชมาช่วยไว้ได้และพาหนีไปทันพ่อเดชทั้งโกรธทั้งเป็นห่วงเกศสุรางค์มากที่ทำตัวเองเสี่ยงเกินไปเขาจึงผลวงความในใจที่มีต่อหญิงสาวออกมาว่าเขานั้นรักเธอทำเอาเกศสุรางค์อึ้งไปใจหนึ่งเธอก็ดีใจที่ได้รับรู้ความรู้สึกของเขาแต่อีกใจหนึ่งเธอก็ต้องหักห้ามใจตัวเองเพราะคิดว่าสักวันหนึ่งเมื่อเธอต้องกลับไปยังโลกของเธอและเธอเคยปฏิญาณตนว่าเธอจะรักเรืองฤทธิ์ผู้เดียวไปตลอดชีวิตที่สำคัญก็คือพ่อเดชเป็นคนรักของแม่หญิงการะเกดไม่ใช่ของเธอเกศสุรางค์จึงทำเป็นไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำว่ารักของพ่อเดชมิหนำซ้ำยังขอให้การแต่งงานเลื่อนออกไปนั่นสร้างความเสียใจให้กับพ่อเดชเป็นอย่างมากเพราะเขาคิดไปว่าแม่หญิงการะเกดไม่ได้รักเขาเลยแต่หารู้ไม่ว่าการะเกดเองนั้นก็ต้องหักห้ามใจตัวเองอยู่เหมือนกันวันหนึ่งการะเกดเข้าไปห้องทำงานของออกยาโหราธิบดีแล้วการะเกดก็เห็นพานอะไรบางอย่างอยู่บนหลังตู้จึงหยิบมาดูโดยหารู้ไม่ว่านั่นคือบทสวดมนต์กฤษณกาลีการะเกดแตะมือลงไปวิญญาณของเธอก็กระเด็นหลุดจากร่างของแม่หญิงการะเกดทันทีพ่อเดชกลับมาถึงเรือนพอดีจึงได้เห็นวิญญาณของเกศสุรางค์ยืนอยู่ข้างๆร่างของแม่หญิงการะเกดที่นอนไร้ลมหายใจอยู่บนพื้นก่อนที่วิญญาณของหญิงสาวผู้นั้นจะเลือนหายไปพ่อเดชปฏิปต่อเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาก็ทำให้รู้ว่ามีวิญญาณของหญิงสาวอื่นอยู่ในร่างของการะเกดส่วนทางด้านวิญญาณของเกศสุรางค์นั้นก็หลุดล่องรอยไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายเกศสุรางค์ร้องไห้ด้วยความกลัวจับใจและในขณะที่มิติของสองโลกมาบรรจบกันวิญญาณของเธอก็ได้กลับมายังโลกปัจจุบันและได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเรืองฤทธิ์ก็รักเธอมากและเสียใจจนออกบวชตลอดชีวิตเกศสุรางค์ซึ้งใจอย่างมากและขณะที่จ้องพระเรืองฤทธิ์อยู่นั้นเธอก็เห็นเงาสะท้อนของพระเดชอยู่ในร่างของเรืองฤทธิ์เธอจึงเข้าใจแล้วว่าแท้จริงแล้วเรืองฤทธิ์ก็คือพ่อเดชกลับชาติมาเกิดใหม่และไม่เพียงเท่านั้นเองเกศสุรางค์ก็ยังได้พบกับแม่หญิงการะเกดที่มาในสภาพที่สวยงามอันเป็นผลจากบุญกุศลที่เกศสุรางค์ทำให้อยู่เรื่อยๆการะเกดเข้ามาขอบคุณเกศสุรางค์และมาขออนุญาตให้เกศสุรางค์ใช้ร่างของเธอได้เลยเพราะเธอนั้นหมดบุญแล้วส่วนเกศสุรางค์นั้นก็ได้หมดบุญในชาติปัจจุบันเช่นกันแต่กลับไปเกิดใหม่ในอดีตชาติแทนเพื่อที่จะได้ไปครองรักกับเนื้อคู่ของเธอนั่นก็คือขุนศรีวิสารวาจาหรือพ่อเดชนั่นเองเมื่อวิญญาณของแม่หญิงการะเกดเลือนหายไปเกศสุรางค์ก็ได้ยินมนต์กฤษณกาลีอีกครั้ง
เธอรู้ว่าไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตในชาติปัจจุบันได้อีกต่อไปแล้วจึงกลับไปกราบลาแม่กับยายและร้องไห้แทบจะขาดใจก่อนจะต้องกลับไปเข้าร่างของแม่หญิงการะเกดเมื่อร่างของการะเกดฟื้นคืนขึ้นอีกครั้งเธอก็ไม่ตะขิดตะขวงใจที่จะรักกับเขาอีกต่อไปเพราะพ่อเดชเองก็เป็นเนื้อคู่ของเธอที่บุพเพสันนิวาสดลบันดาลให้ทั้งสองได้กลับมาพบกันคุณผู้ชมสามารถติดตามละครเรื่องบุพเพสันนิวาสได้เร็วๆนี้ทางไทยทีวีสีช่อง 3นะครับหลายปีแต่เพราะคิดว่าเรืองฤทธิ์นั้นคงไม่สนใจคนหน้าตาธรรมดาแถมยังอ้วนจนน่าเกลียดเกศสุรางค์จึงต้องเก็บงำความรักที่มีต่อเขาเรื่อยมาเพื่อรอคอยวันที่เธอจะกล้าเปิดเผยความในใจกับเขาโดยที่ไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะมาไม่ถึงเพราะวันหนึ่งขณะที่เกศสุรางค์และเรืองฤทธิ์เดินทางกลับจากไปทำงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารถตู้ก็เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำส่งผลให้เกศสุรางค์เสียชีวิตคาที่ขณะเดียวกันณอีกช่วงกลางเวลาหนึ่งย้อนกลับไป 3,333 ปีในพุทธศักราช 2225 รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์แห่งกรุงศรีอยุธยาได้เกิดเหตุร้ายขึ้นแม่หญิงการะเกดทุรนทุรายจนสิ้นใจตายโดยมีผินกับแย้มเท่านั้นที่เฝ้าร่างไร้ลมหายใจของการะเกดอยู่ทั้งคืนแต่ก็ไม่กล้าไปบอกใครว่านายของตนนั้นตายแล้วด้วยฤทธิ์ของมนต์กฤษณกาลีเพราะนั่นจะทำให้ทุกคนรู้ว่านายของตนเป็นผู้วางแผนทำร้ายแม่หญิงจันวาดจริงๆวิญญาณของการะเกดได้ไปพบกับวิญญาณของเกศสุรางค์การะเกดสำนึกในการกระทำอันเลวร้ายของตัวเองจึงอ้อนวอนขอให้เกศสุรางค์ทำดีแก้ไขความผิดที่เธอเคยทำเอาไว้แทนด้วยก่อนที่วิญญาณของการะเกดจะเลือนหายไปเมื่อเกศสุรางค์ลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าตัวเองมาอยู่ในร่างของแม่หญิงการะเกดก็คือเกศสุรางค์สาวร่างอ้วนที่จิตใจดีหญิงการะเกดสาวสวยแต่จิตใจร้ายกาจสั่งให้ผินกับแย้มสองบ่าวผู้ซื่อสัตย์ไปล่มเรือของแม่หญิงจันวาดเหตุเพราะไม่พอใจที่เห็นจันวาดชะม้ายชายตาให้กับหมื่นสุนทรเทวาหรือพ่อเดชคู่มั่นของการะเกดและแผนร้ายครั้งนี้ก็ทำให้บ่าวของแม่หญิงจันวาดจมน้ำตายไป1 คนแต่แม่หญิงจันวาดรอดชีวิตออกยาโหรธิบดีไม่เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นฝีมือของการะเกดหมื่นสุนทรเทวาจึงต้องหาทางพิสูจน์ด้วยการร่ายมนต์กฤษณกาลีซึ่งเป็นมนต์ศักดิ์สิทธิ์โบราณสาปแช่งผู้ที่คิดร้ายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอให้มันมีอันเป็นไปและแล้วก็เป็นไปตามคาดมนต์กฤษณกาลีทำให้เรื่องย่อละครบุพเพสันนิวาสอำนาจเหนือดวงจิตเป็นดั่งบุพเพสันนิวาสที่นำพาดวงใจ2 ดวงให้มาบรรจบกันดุจดั่งความรักของเกศสุรางค์นักโบราณคดีสาวร่างอ้วนวัย25 ปีที่มีหน้าตาสุดแสนจะธรรมดาทว่าเธอเป็นคนที่มีนิสัยร่าเริงแจ่มใสมองโลกในแง่ดีและมีความรู้ด้านโบราณคดีและภาษาฝรั่งเศสเป็นอย่างดีเธอจึงเป็นที่รักของคนใกล้ชิดแต่ผู้ที่เกศสุรางค์อยากได้รับความรักจากเขามากที่สุดก็คือเรืองฤทธิ์เพื่อนสนิทที่คบกันมาหลายมีเมตตาการเปลี่ยนแปลงเหมือนเป็นคนละคนของแม่หญิงการะเกดพูดจาอ่อนหวานไม่ถือตัวซึ่ง100 วันพันปีการะเกดตัวจริงก็ไม่เคยกระทำเช่นนั้นนับวันเกศสุรางค์ในร่างของแม่หญิงการะเกดก็เป็นที่เคยชินของหมื่นสุนทรเทวาที่จะพูดคุยด้วยและพาไปเที่ยวตามที่ต่างๆในอยุธยาคำถามมากมายหลายเรื่องที่เกศสุรางค์สรรหาขึ้นมาถามความอยากรู้อยากเห็นของเกศสุรางค์ส่งผลต่อความกระตือรือร้นของหมื่นสุนทรเทวาที่จะตอบและอธิบายคำพูดเฉลียวฉลาดฉะฉานไม่มีท่าทีเอียงอายหรือทอดสะพานอย่างที่เคยเป็นแววตาซื่อตรงที่คอยจับจ้องและคอยฟังคำตอบจากเขาหมื่นสุนทรเท